สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko Prospect โชกุนรหัส XPB 191เรือนนี้กันนะครับนาฬิกาตระกูลโชกุนเนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์หนึ่งของ Prospect ที่อาจจะมีคนส่วนน้อยนะครับที่ได้ซื้อมาใช้งานนะเพราะว่าด้วยเรื่องของขนาดเคสไซส์ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยค่อนข้างจะแพงเทียบกับตัว Prospect อื่นๆนะดังนั้นเวลาคนจะซื้อเนี่ยส่วนมากก็จะไปดูพวกซูโม่มอนสเตอร์หรือแม้แต่ตัวซามูไรกันซะมากกว่านะครับซึ่งผมเองเนี่ยเรียกว่าก็ยังไม่เคยรีวิวโชกุนมาก่อนเลยนะที่มันผ่านมาเนี่ยตระกูล Prospect เนี่ยรีวิวมาครบทุกช่วงละนะครับขาดแค่โชกุนอย่างเดียวเลยวันนี้ก็เลยจะเอาตัวโชกุนที่ผมซื้อมาล่าสุดมาให้ดูกันนะครับอันดับแรกนะครับอยากจะมาเล่าที่มาที่ไปของคำว่าโชกุนกันก่อนนะครับคืออย่างที่เพื่อนๆทราบกันเนี่ยว่านาฬิกาของไซโก้มันจะมีการตั้งนิกเนมให้ในแต่ละรุ่นนะซึ่งต้องบอกว่านิกเนมทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นนิกเนมที่ทางแฟนคลับเขาตั้งกันเองนะครับไซโก้เนี่ยแทบไม่ได้เอานิกเนมเนี่ยมาเป็นชื่ออย่างเป็นทางการเลยนะนอกจากในยุคหลังๆเนี่ยโอเคอาจจะมีการเอาไปเรียกบ้างในการทำการประชาสัมพันธ์นะครับแต่ว่าบนเว็บไซต์ของไซโก้หรือว่าในฐานข้อมูลเนี่ยเขาก็ยังจะไม่ได้มีการตั้งชื่อให้กับแต่ละเรือนแบบที่เราเรียกกันปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังจะใช้ชื่อว่าหมวดหมู่ Prospect หรือว่าเป็นชื่อรหัสไปเลยแบบนี้ซะมากกว่านะครับพวกซามูไรพวกซูโม่ทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะพบเจอได้ในตอนที่มีการสื่อสารทางออนไลน์หรือว่ามีการพูดถึงกันเพื่อให้มันเข้าใจง่ายนั่นเองนะโดยคำว่าโชกุนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในชื่อที่ถูกตั้งให้กับนาฬิกาซีรีส์นี้นะครับคือก่อนหน้าที่จะมีโชกุนเนี่ยมันมีนาฬิกาไซโก้รุ่นซามูไรขึ้นมาซึ่งแน่นอนซามูไรก็เป็นชื่อที่คนตั้งให้เหมือนกันนะครับไม่ได้เป็นชื่อ Official โดยคำว่าไซโก้ซามูไรเนี่ยมันมาจากการที่นาฬิกาเนี่ยมันเป็นทรงที่มีเหลี่ยมมุมเหมือนกับเป็นชิ้นส่วนของเกราะซามูไรดูแข็งแรงดูมีความเป็นญี่ปุ่นมากๆก็เลยเกิดเป็นชื่อไซโก้ซามูไรขึ้นมาซึ่งโชกุนพอมันออกมาทีหลังนะครับมันก็เป็นนาฬิกาที่เรียกว่าทรงเคสหรือว่าหน้าตาเนี่ยมันเหมือนจะถอดแบบมาจากซามูไรเลยแต่ว่ามีการเติมดีเทลหลายๆอย่างให้มันดูพรีเมียมมากขึ้นใช้วัสดุที่มันดูแพงขึ้นอย่างไทเทเนียมนะครับแล้วก็องค์ประกอบต่างๆนานาเนี่ยมันดูมีความเหมือนแบบผู้ใหญ่ขึ้นมาประมาณนึงแล้วก็ราคาที่มันดูสูงขึ้นด้วยดังนั้นคนที่เป็นแฟนๆของไซโก้ที่อยู่ในเว็บบอร์ดเขาก็เลยตั้งชื่อกันว่าโชกุนแล้วกันนะครับเพราะว่าโชกุนเนี่ยก็เหมือนเป็นนายพลของเหล่าซามูไรทั้งหลายเหมือนเป็นนายกรัฐมนตรีที่ควบคุมกองทัพซามูไรอยู่อะไรประมาณนั้นนะดังนั้นเรือนนี้ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นโชกุนมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับซึ่งที่มันผ่านมาเนี่ยโชกุนก็มีการออกมา2 generation นะครับตัวที่อยู่ในมือผมเนี่ยอันนี้คือ Gen 2ละถ้าเจนแรกเนี่ยมาร์เกอร์มันจะยังแบบเป็นแนวไดเวอร์จริงจังอยู่นะครับเป็นแบบมีวงกลมด้วยแล้วก็หน้าตาเนี่ยมันจะดูแบบญี่ปุ่นนะดูค่อนข้างจะเป็นนาฬิกาที่มันมีกลิ่นอายของยุคเก่าอยู่เยอะนะแต่พอมาเป็นเจน2ปั๊บเนี่ยผมว่ามันดูโมเดิร์นขึ้นเยอะแล้วก็มันเหมือนเป็นการนำเอาองค์ประกอบหลายๆอย่างของไซโก้ในอดีตมาผสมผสานกันเป็นเรือนใหม่ได้ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับอันดับแรกนะอยากให้ดูตัวมาร์เกอร์กันเลยนะครับก็คือมาร์เกอร์เนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนไซโก้มาก็จะพอคุ้นๆครับว่าเราก็เหมือนจะเคยเห็นมาร์เกอร์แหลมๆแบบเนี้ยบนนาฬิกาบางเรือนแล้วนะเพราะว่าอันเนี้ยมันก็คือมาร์เกอร์ที่มาจากตระกูลมอนสเตอร์นั่นเองนะครับก็คือแบบที่เป็นเขี้ยวแหลมๆนะดูดุดันดูแบบเป็นสัตว์ประหลาดสัตว์ดุร้ายอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้แหละทำให้หน้าตาของโชกุนในรุ่นนี้มันดูมีความน่าสนใจแล้วก็มีความดึงดูดสายตามากขึ้นมากกว่ามาร์เกอร์กลมๆของไดเวอร์ทั่วไปมากๆเลยแล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็จะเป็นการยกมาจากมอนสเตอร์เหมือนกันนะครับคือจะมีความแหลมๆเรียวๆนะครับดูเป็นลูกศรอันใหญ่เข็มชั่วโมงเนี่ยแทบจะเป็นใบเรืออยู่แล้วนะครับคือใหญ่มากๆนะเข็มนาทีก็แหลมๆแบบดูเท่มากๆเลยนะครับอันนี้ดูดุดันมากๆซึ่งผมชอบมาร์เกอร์อันนี้มากกว่าตัวเก่ามากๆเลยมันดูเข้ากับตัวทรงเคสที่มันมีความเหลี่ยมมุมมีความคมได้ดีมากๆเลยนะครับอันนี้จุดแรกที่ผมว่าทำได้ดีมากนะส่วนหน้าปัดของเรือนี้เนี่ยจะเป็นสีขาวนวลๆเลยนะครับค่อนข้างจะไปทางขาวแบบธรรมชาติชัดเจนมากๆแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเป็นแซฟไฟร์คริสตัลนะครับแล้วก็ถัดออกมาเนี่ยเป็นขอบเบเซลที่อันนี้แปลกใจนิดนึงตรงที่ยังให้เป็นอลูมิเนียมอยู่นะคือยังไม่ได้อัปเกรดเป็นเซรามิกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคาประมาณนี้มันควรจะให้เป็นเซรามิกได้แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ยังคงความเป็นอลูมิเนียมอยู่ก็ไม่แน่ใจด้วยเหตุผลอะไรนะแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่มันจะดูมีความด้านๆแล้วก็ดูไปด้วยกันได้ดีกับตัวเคสไทเทเนียมที่มันไม่ได้เงามากนะครับคือเหมือนกับว่าคุมธีมให้มันแบบเป็นขาวเทาๆนวลๆไม่ได้สะท้อนแสงเวอร์มากผมว่าก็โอเคไปได้คือนึกภาพว่าถ้าเกิดเป็นเซรามิกที่มันเงามากเกินไปมันอาจจะรู้สึกแบบตัดกันหรือว่ากระโดดกันมากไปหน่อยอันนี้ผมก็ลองจินตนาการดูแบบเนี้ยมันอาจจะดูเข้ากับตัวเคสได้ดีมากกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวขอบเบเซลอินเสิร์ตเนี่ยสังเกตดูว่าลักษณะดีไซน์ตัวหนังสือหรือว่าพวกขีดเส้นสายต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกับตัว62 Mass นะครับก็คือใช้ฟอนต์ที่ค่อนข้างจะมนดูโมเดิร์นดูเรียบร้อยแบบนี้ก็เหมือนเป็นการนำเอาขอบเบเซลของ62 Mass เนี่ยมาผสมลงไปให้เรือนนี้อีกประมาณนึงด้วย
แต่น่าแปลกใจนิดนึงตรงที่ไอ้ตรง15นาทีแรกเนี่ยไม่มีตัวเลขมาให้เลยนะคือจริงๆตรงเนี้ยมันควรจะมีเลข15มาให้แต่ว่าเขาก็เหมือนแบบถมสีดำตรง15นาทีแรกมาแล้วก็ข้ามเลขไปเลยนะครับโผล่มาที30แล้วก็45เลยซึ่งมันดูแบบแหว่งๆไปหน่อยนะครับรู้สึกว่าตัวเลขมันมีให้แค่2ชุดมันไม่ค่อยบาลานซ์กันเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แปลกดีนะส่วนตัวขอบเบเซลเนี่ยสามารถหมุนได้แบบคลิกค่อนข้างจะลื่นนะครับจริงๆผมไม่ได้คิดว่าคลิกมันจะต้องลื่นขนาดนี้นะคือด้วยความที่มันเป็นนาฬิกาดำน้ำที่ค่อนข้างจะแบบไปทางโปรหน่อยนะครับแอบคิดว่าคลิกมันอาจจะต้องแบบหนักๆแน่นๆดูแบบตันคลิกแต่ละทีมันจะดูแบบปักอะไรแบบนี้นะครับแต่อันเนี้ยผมว่ามันสมูทอ่ะคือเน้นใช้งานหมุนง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับซึ่งบางคนอาจจะชอบนะหมุนง่ายหมุนสะดวกหมุนได้ไวดีแต่ว่าคนที่เป็นนักดำน้ำจริงจังเนี่ยอาจจะรู้สึกนิดนึงว่าเฮ้ยมันรู้สึกหมุนสบายไปหน่อยอยากได้ความแน่นมากกว่านี้นะครับแต่ว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะไม่ได้ติดอะไรมากแค่รู้สึกผิดคาดไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวลูมด้านในก็แน่นอนลูมิไบต์ใหญ่โตจัดเต็มอลังการมากๆเข้าที่มืดนี่คือวาบขึ้นมาแบบโอ้โหแบบนาฬิกาดำน้ำจริงจังมันต้องแบบเนี้ยนะครับแล้วยิ่งอยู่กับหน้าขาวนะยิ่งทำให้แบบมันดูสว่างขึ้นอีกหลายสเต็ปเลยแล้วก็ตัวเคสนะครับแน่นอนว่าดีไซน์เนี่ยก็จะเรฟเฟอเรนซ์มาจากตัวสมุไรค่อนข้างจะชัดเจนนะแต่ว่าเรือนนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ดูมีความเพรียวบางแล้วก็ดูมีความคมคายดูมีเหลี่ยมสันที่มันมีความพรีเมียมมากกว่าสมุไรเยอะอ่ะคือเราไม่สามารถเอาสมุไรรุ่นทั่วไปอ่ะมาเทียบกับตัวนี้ได้เลยนะเพราะว่าอันเนี้ยอยู่คนละเลเวลกันเลยซามูไรรุ่นปกติเนี่ยมันจะยังมีเหลี่ยมมุมที่เวลารูปรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันยังไม่ค่อยสมูทหรือว่ามันยังไม่ได้คมมากแต่อันเนี้ยมันจะมีทั้งส่วนขัดด้านแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนเชื่อมขัดเงาที่ทำเป็นเส้นวิ่งนำสายตาเวลามองเนี่ยจะเห็นความเงานิดนึงแบบนี้นะซึ่งผมว่าอันเนี้ยทำได้ดีกว่าซามูไรมากๆเลยนะครับคนละเลเวลกันเลยนะอันเนี้ยเทียบไม่ได้เลยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอมันประกอบร่างกันก็เหมือนกับว่าเราได้เอกลักษณ์ของนาฬิกา3รุ่นที่เป็นไอคอนิกมากๆของไซโก้มาอยู่บนเรือนเนี้ยเรือนเดียวเลยนะครับก็คือเคสซามูไรหน้าปัดมอนสเตอร์แล้วก็ขอบเบเซล62 Mass ดังนั้นก็ไม่แปลกใจที่คนจะเรียกเรือนนี้ว่าโชกุนนะเพราะว่ามันเป็นหัวหน้าของทุกอย่างที่อยู่ under prospect จริงๆถ้าเกิดไม่นับพวก62 Mass ที่ราคา 2-3 แสนที่เป็น limited อะไรพวกนั้นนะครับตัวเนี้ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ท็อปมากๆละส่วนการใช้งานตัวเครื่องนะครับก็เป็นเครื่องตระกูล 6R35 นะก็ถือว่าค่อนข้างจะท็อปเลยแหละนะครับเป็นตัวที่น่าจะบนที่สุดละของนาฬิกาตระกูล prospect นะครับใบประยมเป็น screw down crown นะครับแล้วก็คลายออกมาเนี่ยหมุนขึ้นลานนิ้วมือได้เลยแล้วก็ดึงมาทีนึงหมุนลงเป็นการตั้งช่องวันที่แบบนี้นะครับช่องวันที่มีไซคลอปที่ค่อนข้างจะใหญ่โตชัดเจนดีมากนะผมว่าเป็นการขยายที่แบบทำได้ลงตัวมากเลยคือไซคลอปมันไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ขยายตัวเลขมาได้ฟิตติ้งเต็มไซคลอปพอดีเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาประมาณนี้ส่วนเคสไซส์เนี่ยวัดจากซ้ายไปขวานะครับไม่รวมคราวการ์ดนะอยู่ที่ประมาณ42มิลนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามสเปคของเว็บไซต์เขานะเขาจะบอกว่าเรือนนี้เป็นนาฬิกาขนาดประมาณ44มิลโดยที่มันจะ44มิลก็ต่อเมื่อเราวัดแบบเอียงๆแบบนี้นะครับก็คือมีส่วนของตัวเคสที่มันกินพื้นที่เลยตัวขอบเบเซลออกมาด้วยเนี่ยอันเนี้ยมันจะประมาณ44มิลเลยแต่ว่าในการใช้งานจริงความรู้สึกเรามันก็จะประมาณนี้นะคือเราจะมองจากซ้ายไปขวาแล้วก็เราจะไม่ค่อยรวมพวกคราวการ์ดเข้ามาเป็นพื้นที่ของเคสอยู่แล้วมันก็จะตกอยู่ประมาณ42มิลแถวๆนี้นะครับดังนั้นก็ถือว่าไม่ต้องกลัวขนาดเคสไซส์ที่เขาแสดงมากเท่าไหร่นะคือมันเหมือนจะดูใหญ่ก็จริงแต่ว่าเอาจริงใส่ใช้งานไปมันไม่ได้ใหญ่เวอร์ขนาดนั้นนะส่วนความหนาอยู่ที่ประมาณ 12.5 มิลก็ถือว่าโอเคนะครับแต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาจริงผมว่าน่าจะเป็นเรื่องลักนะครับขาเนี่ยมาแนวเรียวยาวเลยอยู่ที่ประมาณ50มิลกว่าส่วนน้ำหนักเนี่ยลองชั่งออกมาให้ดูก่อนนะครับอยู่ที่ประมาณ100 กรัมเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าที่มันเบาได้ขนาดนี้เพราะว่าตัวเรือนเนี่ยมันเป็นไทเทเนียมนะแต่ผมรู้สึกว่า100 กรัมของไทเทเนียมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่มันเบาเวอร์ขนาดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยขนาดนั้นนะครับคือมันก็เบาใส่ใช้งานได้ง่ายมากกว่าสตีลแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่สามารถเอาไปเทียบพวกเดรสวอชที่มันบางๆหรือว่าเบาๆได้นะคือมันยังแบบไม่ได้เซอร์ไพรส์มากขนาดนั้นเนี่ยมันยังพอมีน้ำหนักถ่วงอยู่ประมาณนึงนะครับส่วนตัวสายเนี่ยเป็นสายที่ผมชอบมากเลยนะคือหน้าตามันดูเท่นะครับอย่างเงี้ยมันจะมีลายแบบเป็นสามเหลี่ยมเป็นลายวิ่งมาเหมือนเป็นทิศทางแล้วก็รูเนี่ยเจาะมาให้เยอะมากๆนะครับก็เป็นโลโก้ Prospect แบบนี้นะแล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยก็ใหญ่โตเลยบัคเกิลก็เป็นสแตนเลสสตีลสีเงินแล้วก็ที่รัดสายก็เป็นไซโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับบัคเกิลก็ยังทำมาจากไทเทเนียมเลยนะครับอันนี้คุณภาพดีมากๆเลยส่วนฝาหลังก็ไม่ได้เปิดโชว์เครื่องมานะครับเป็นฝาหลังเรียบๆแบบนี้ข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับผมใส่ประมาณรูที่3หรือรูที่2ก็ได้แล้วแต่บางวันนะแต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดจะใส่แบบชิวๆรูที่3ก็ใส่ได้ละนะครับยังเหลืออีก2รูดังนั้นคนข้อมือประมาณ 5.5 นิ้วก็ยังใส่ได้สบายแต่ว่าถ้าเกิดเป็นข้อมือเล็กจะเจอปัญหานิดนึงตรงที่รัดสายมันจะเลื่อนมาได้แค่นี้เพราะว่ามันติดตรงนี้ละนะครับที่มันเป็นส่วนที่ดีไซน์มาตรงเนี้ยมันขึ้นมาไม่ได้แล้วดังนั้นสายเนี่ยมันจะมีความแท
งโผล่นิดนึงประมาณแบบนี้นะก็อาจจะเป็นสิ่งกวนใจเล็กน้อยนะครับเวลาเรามองนาฬิกาจากด้านบนก็ประมาณอย่างนี้อันดับแรกต้องบอกก่อนว่านี่คือสายที่ใส่สบายมากๆนะครับเป็นสายยางที่แบบ texture อารมณ์แบบเหมือนเป็นซิลิโคนประมาณนึงนะไม่ได้เป็นยางเหนียวๆแข็งๆอ่ะอันนี้จะมีความลื่นๆหน่อยรู้สึกเหมือนแบบเป็นแป้งๆอะไรแบบนี้ซึ่งลักษณะแบบนี้มันใส่แล้วแบบมันสบายข้อมือมากๆเลยนะครับรู้สึกเหมือนแบบเป็นนาฬิกาสวอชอะไรประมาณนั้นเลยอ่ะคือความฟินความนิ่มนี่ดีมากๆแล้วก็ด้วยความที่เป็นไทเทเนียมน้ำหนักมันจะไม่กดลงมาจากตัวเรือนอ่ะมันจะเป็นการกระจายน้ำหนักที่แบบมันค่อนข้างจะทั่วถึงไปถึงตัวสายถึงตัวเคสโดยภาพรวมนะครับก็สามารถพูดได้ว่านี่คือนาฬิกาเคสไซส์44มิลที่ใส่สบายที่สุดเท่าที่ผมเคยลองมาแล้วนะครับยังไม่เคยเจอเรือนใหญ่ขนาดนี้มันใส่ได้สบายขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วก็ดีไซน์สายเขาอ่ะมันจะทำให้ขาที่มันจริงๆตัวเลขมันดูกลางอ่ะมันไม่ได้กลางมากเพราะว่าเหมือนสายมันหนามากนะครับดังนั้นเวลาเรามองจากด้านข้างอ่ะเราจะยังเห็นว่าสายมันตีโค้งออกมาเป็นทรงที่มันโค้งรัดข้อมือเราได้ดีอยู่ดังนั้นเวลาอยู่บนข้อเนี่ยคือโอเคข้อมือผมมันเล็กแหละแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่มันรัดข้อมือผมมันแรปอัพออกมาได้ลงตัวดีนะครับไม่ได้ดูเก้ๆกังๆอะไรนะครับคือเป็นความโอเวอร์ไซส์ที่แบบมันดูเป็นวงกลมที่มันสวมได้ดีอะประมาณนั้นนะซึ่งถ้าเกิดจะให้แนะนำเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยากใส่แล้วแบบ perfect fit จริงๆอะผมแนะนำว่าต้องข้อมือบวกมาประมาณสักนิ้วถึงนิ้วครึ่งอยู่ที่ประมาณ6นิ้วครึ่ง7นิ้วอะไรแถวๆนี้นะครับมันก็จะใช้รูสายตรงประมาณแบบนี้ละแล้วก็สายเนี่ยมันก็จะหดกลับเข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรยื่นมาแล้วผมว่าน่าจะลงตัวกว่ามากๆดังนั้นนี่คือหนึ่งในนาฬิกาที่ผมว่าทำมาได้ค่อนข้างจะใส่ง่ายแล้วก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนข้อมือใหญ่แต่ต้องการนาฬิกาแบบใส่สบายเบาๆชิวๆนะครับแต่สิ่งที่เป็นปัญหาจริงของเรือนนี้เนี่ยคือเรื่องของราคานะครับเพราะว่าราคาป้ายเนี่ยเปิดมาประมาณ 50,000 กว่าบาทนะถ้าจะไม่ผิดนะซึ่งถ้าเกิดซื้อจาก Shopee อะไรแบบนี้นะครับราคามันจะแบบ 20,000 ปลาย 30,000 กว่าอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ราคาสูงพอสมควรนะแต่ว่าถ้าเทียบกับสเปคที่เราได้นะครับตัวเครื่อง 6R35 เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่มันจะไม่อยู่บนไซโก้ที่ราคาไม่ได้แพงอยู่แล้วอ่ะมันจะอยู่บนโปรสเปกที่ราคา 4-5 หมื่นกันเป็นปกติอยู่ละการสำรองพลังงานก็70ชั่วโมงนะครับความแม่นยำก็วันหนึ่งแบบ10วิบวกลบอะไรแบบนี้ซึ่งถือว่าดีมากๆแล้วนะดังนั้นถ้าเกิดให้เทียบความคุ้มค่าต่อราคาผมก็ยังคิดว่ามันยังคุ้มอยู่นะไม่ได้ดูเวอร์มากเกินไปนะครับใครที่กำลังตามหานาฬิกาดำน้ำที่หน้าตามันแบบรวมเอาข้อเด่นข้อดังของนาฬิกาในอดีตมาครบๆเนี่ยเรือนนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีเรือนหนึ่งเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ